ส่วนวงการทหารวันนี้ทรที่หอประชุมกองทัพเรือท่านผู้ชมคงจำได้กรณีเรือหลวงสุโขทัยล่มนะแล้วก็มีการสอบสวนข้อเท็จจริงว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรใครต้องรับผิดชอบวันนี้ผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมนะพร้อมด้วยคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคและคณะกรรมการสอบสวนได้มีการแถลงข่าวครับแล้วถ้อยแถลงบางตอนพลเรือเอกอดุงท่านผบ.ทร.วันนี้ท่านได้มีการแถลงขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้ง24รายและผู้สูญหายไปอีก5รายแล้วทัพเรือเนี่ยตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง3คณะมีความต้องการได้วัตถุพยานจริงตั้งใจอยากจะกู้เรือขึ้นมาทั้งลำแต่การกู้เรือในความลึก50 เมตรนะกองทัพเรือมีความต้องการแนะนำให้ขึ้นมาทั้งลำโดยไม่มีความเสียหายแต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยทีมกู้เรือและไม่สูญเสียมีข้อจำกัดนะมันไม่มีบริษัทใดเข้าเกณฑ์แล้วที่ผ่านมาในกองทัพเรือทำอะไรบ้างนะมีรายละเอียดจากท่านผบ.ทร.อีกแจกแจงเลยนะแล้วก็มีการเปิดเผยถึงผลการสอบข้อเท็จจริงครับระบุว่าไม่ได้เกิดจากความจงใจของผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัยและกำลังพลบนเรือแต่เกิดจากสภาพอากาศนะเดี๋ยวเราไปฟังจากถ้อยแถลงในวันนี้นะฮะมาถึงบทสรุปการอับปางของเรือหลวงสุโขทัยนะครับข้อแรกก็คือเกิดการชำรุดเสียหายที่ทำให้น้ำเข้าเรือได้เป็นจำนวนมากการชำรุดแรกอย่างที่ได้เรียนให้ทราบก็คือการชำรุดเสียหายของแผ่นกันคลื่นด้านหน้าป้อมปืน76ถูกคลื่นกระทำจนฉีกขาดเป็นผลทำให้แผ่นเหล็กดาดฟ้าตัวเรือบริเวณดังกล่าวฉีกขาดและทะลุจนน้ำสามารถเข้าไปยังห้องกันเบปืน76มิลลิเมตรซึ่งอยู่ใต้ป้อมปืนได้สาเหตุที่2ซึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับเกิดรูทะลุเกิดคลื่นลมแรงเกิดขึ้นพร้อมกันจึงจะทำให้เกิดเรืออับปางได้นะครับสภาพคลื่นลมที่รุนแรงที่อย่างฉับพลันซึ่งเกินกว่าขีดความสามารถของเรือในขณะนั้นเมื่อสักครู่วิดีโอก็แสดงให้ท่านทราบว่าเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยออกแบบมาเพื่อการทนทะเลที่ซีสเตท5ขณะที่คลื่นลมในขณะนั้นเนี่ยอยู่ที่ซีสเตท6ถึงซีสเตท7แม้ว่าเรือสุโขทัยออกมาใหม่ๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดการอับปางได้เช่นเดียวกันในสภาพทะเลแบบนี้นะฮะมีการกระแทกของตัวเรือกับคลื่นอย่างรุนแรงและต่อเนื่องส่งผลให้เกิดความเสียหายโดยตรงที่แผ่นกันคลื่นนอกนั้นก็ยังส่งผลไปที่โครงสร้างของตัวเรือและประตูกั้นน้ำบางตำแหน่งทำให้เกิดการผิดรูปแล้วก็ปิดไม่สนิทนะครับแล้วก็มีผลทำให้ประตูที่ล็อกนะครับกรอนที่ล็อกประตูต่างๆเนี่ยเกิดการคลายตัวสุดท้ายด้วยสภาพคลื่นลมที่รุนแรงจะทำให้น้ำซัดขึ้นมาทางหัวเรือและเข้าในช่องทางต่างๆทำให้เกิดความเสียหายอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับนี่คือพลเรือตรีอภิรมย์นะฮะท่านได้แถลงผลการสอบสวนข้อเท็จจริงคือเกิดขึ้นเพราะสภาพอากาศแปรปรวนอย่างฉับพลันทำให้เกิดสภาวะผิดปกติเกิดน้ำเข้าเรือจากรูทะลุเป็นเหตุให้เอียงและอับปางส่วนเรื่องชูชีพมีพอหรือไม่นะวันนี้ในการแถลงข่าวยืนยันว่าเสื้อชูชีพมีรวม120ตัวการออกเรือครั้งนี้กำลังพลขึ้นเรือ105นายดังนั้นเสื้อชูชีพจึงเพียงพอและประกาศให้กำลังพลสมทบมารับชูชีพแล้วจำนวน3ครั้งแต่กำลังพลสมทบไม่ได้ไปรับเสื้อชูชีพนะส่วนคนที่เป็นผู้บังคับผู้การเรือเป็นอดีตผู้การเรือหลวงสุโขทัยวันนี้นาวาโทพิชิตชัยวันนี้ท่านแถลงนะแสดงความรับผิดชอบและแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วท่านประกาศรับผิดชอบอย่างไรฮะซึ่งจากการประมาณสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานั้นเรือยังอยู่ในสภาวะปกติไม่มีอาการเอียงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเรือสามารถควบคุมได้จึงเชื่อว่าสามารถนำเรือกลับได้แต่หลังจากที่ตัดสินใจนำเรือกลับเกิดการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันของสภาพอากาศเลวร้ายกว่าเดิมซึ่งการตัดสินใจของผมอาจเป็นการใช้ดุลยพินิจที่ไม่รอบคอบจนส่งผลต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้นดังนั้นผมในฐานะผู้บังคับการเรือจึงขอแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าวโดยการขอยอมรับโทษตามที่ทัพเรือภาคที่1ได้เสนอและตามที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงใจเห็นควรนอกจากนี้แล้วหลังจากเรื่องทุกอย่างดำเนินการเสร็จสิ้นผมขอแสดงเจตจำนงในการลาออกจากกองทัพเรือซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดเป็นบ้านเกิดอันอบอุ่นของผมและเป็นการรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
รวมถึงเป็นการดำรงไว้ซึ่งเกียรติของตำแหน่งผู้บังคับการเรือที่ในทหารเรือตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันได้ดำรงมา ขอยืนยันตรงนี้เลยว่าผมไม่ใช่เป็นเหยื่อของความยุติธรรม และขอยืนยันณที่นี้เลยว่าทุกอย่างที่กองทัพเรือได้ทำการสอบสวนมาถูกต้องไม่มีการปกปิดไม่มีการดำเนินการอื่นใดที่ผิดไปจากความจริงทั้งสิ้น และผมก็ขอยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเราเป็นผู้บังคับบัญชา เราต้องรับผิดมาก่อนรับชอบ ไม่มีการตกแต่งไม่มีการบิดพริ้วไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้น นี่คือความจริงทั้งสิ้น ความจริงที่บอกให้รู้ว่าวันนั้นมันแปรปรวนจริงๆน้ำมันเข้าเรือเพราะเรือมันแตกจริงๆป้อมปืนแตกจริงๆส่วนผู้การเรือที่ตัดสินใจลาออกผมถือว่าเป็นลูกผู้ชายอย่างยิ่งใครไม่เป็นทหารไม่รู้หรอกตั้งแต่เป็นนักเรียนเตรียมทหารจนถึงวันเป็นผู้การเรือเนี่ยใจเขาต้องรักจริงๆจนได้เป็นผู้การเรือเกรด A ของกองทัพเรือแต่ชีวิตคนเมื่อนำกองทัพนำทหารไปสูญเสียเขาได้แสดงสปิริตเขาคงจะอยู่ได้ถ้าเขาไม่ขอลาออกเขาก็อยู่ได้แต่ขอบคุณที่รักษากองทัพเรือไว้ขอบคุณมากครับจะขอน้อมรับและเสียใจต่อความผิดพลาดครั้งนี้และจะสัญญากับทุกท่านว่าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดการเสียหายและการเสียชีวิตครั้งนี้จะเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของกองทัพเรือนะครับก็ขอให้ทุกท่านโปรดเข้าใจว่าเราไม่ได้มีความต้องการจะให้ประวัติศาสตร์หน้านี้เกิดขึ้นเลยเราอยากจะมีแต่ประวัติศาสตร์หน้าดีๆของกองทัพเรือนี่ท่านผบ.ตร.นะฮะแถลงปิดตอนท้ายด้วย ค่ะ คือสรุปก็คือเกิดเหตุสุดวิสัยจากสภาพอากาศทั้งสิ้น การตัดสินใจของผู้การเรือหลวงสุโขทัยหันหัวเรือกลับสัตหีบทำได้ ค่ะ เป็นดุลพินิษไม่เข้าเงื่อนไขที่ต้องรับผิดทางละเมิดนะคือไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่ง ค่ะ ตัวของผู้การเรือ ค่ะ นะแล้วก็ไม่ได้มีความผิด แต่ท่านผู้การเรือแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากราชการนะไม่ใช่ขอพักงานนะ ค่ะ ลาออกจากราชการนะอันนี้เป็นการแถลงของกองทัพเรือวันนี้ฮะหลังจากที่มีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็สอบถามกันมาทั้งในสภานอกสภา ค่ะ นะส่วนวันนี้นายกรัฐมนตรีวันนี้ไปเป็นประธานพิธีเปิดหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตหรือที่เรียกกันว่ามินิวปอซึ่งรุ่นนี้ที่อุ้งอิงแพทองธารชินวัตรนะก็เข้าเรียนด้วยฮะมีนักการเมืองนะทุกขั้วไปเข้าเรียนด้วยฮะเนี่ยวันนี้นายกเศรษฐาก็ไปกล่าวปาฐกถาฮะจริงๆเนี่ยนายกเศรษฐาเนี่ยเป็นคนที่โจมตีเรื่องวปอมาก่อนหน้านี้นะ ค่ะ เนี่ยว่าเนี่ยสร้างคอนเนคชั่นนะเป็นหลักสูตรอภิสิทธิ์นะแต่พอเป็นนายกเนี่ยท่านก็บอกว่าพวกคุณต้องใช้คอนเนคชันนั้นให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวมบ้างต่อยอดพัฒนาประเทศนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็พอรับได้นะเนี่ยก็ไปกล่าวในงานฮะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้ามา